คุณเคยต้องดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวหรือไม่เวลาผ่านไปหลายร้อยปีลูกหลานของยาโคบเพิ่มจำนวนจนเต็มแผ่นดินอียิปต์กษัตริย์อียิปต์มองว่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงจึงจับพวกเขามาเป็นทาสและทำให้ชีวิตพวกเขาทุกข์ทรมานลูกหลานของยาโคบร้องเรียกหาพระเจ้าและพระเจ้าฟังพวกเขาพระเจ้าช่วยประชาชนออกจากอียิปต์ผ่านการอัศจรรย์มากมายพระเจ้านำพวกเขากลับไปยังแผ่นดินคานาอันที่นั่นพวกเขากลายเป็นชนชาติอิสราเอลคนอิสราเอลกินอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ในช่วงเวลาหนึ่งแต่สุดท้ายก็เกิดการกันดารอาหารอีกเพื่อให้มีชีวิตรอดเอลีเมเลกนาโอมีพร้อมกับลูกชาย2 คนจึงอพยพไปอยู่โมอับประเทศใกล้เคียงเพราะที่นั่นมีอาหารแต่แล้วเอลีเมเลกก็เสียชีวิตนาโอมีและลูกชายทั้ง2อยู่ต่อที่โมอับแม้คนโมอับจะมีศาสนาและวัฒนธรรมที่แตกต่างต่อมาลูกชายทั้ง2ก็ได้ภรรยาที่นั่นคนหนึ่งชื่อโอรปาและอีกคนชื่อรูธแต่แล้วลูกชายทั้ง2ของนาโอมีก็เสียชีวิตทิ้งนาโอมีกับลูกสะใภ้2 คนให้โศกเศร้าเมื่อนาโอมีได้ยินข่าวว่าพระเจ้าอวยพรแผ่นดินอิสราเอลด้วยพืชผลอุดมสมบูรณ์อีกครั้งเธอตัดสินใจกลับบ้านแต่เธอสนับสนุนให้โอปากับรูธอยู่ต่อที่โมอับนาโอมีพูดว่าแม่คงเลี้ยงดูลูกไม่ได้ขอพระเจ้าอวยพรลูกทั้ง2ให้ได้แต่งงานใหม่โอปาตัดสินใจทำตามคำแนะนำของนาโอมีเธอจากไปด้วยน้ำตาส่วนรูธบอกนาโอมีว่าแม่ไปที่ไหนลูกก็จะไปด้วยแม่อยู่ที่ไหนลูกก็จะอยู่ที่นั่นญาติพี่น้องของแม่จะเป็นญาติพี่น้องของลูกพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของลูกนาโอมีกับรูธจึงกลับไปยังอิสราเอลผู้คนที่นั่นรู้ถึงเรื่องราวอันน่าเศร้าของนาโอมีวันหนึ่งรูธบอกนาโอมีว่าลูกจะขอไปเก็บรวงข้าวที่คนเก็บเกี่ยวทำตกไว้ตามทุ่งนานี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้คนยากจนในอิสราเอลทำเพื่อพวกเขาจะได้มีอาหารกินนาโอมีตอบว่าได้สิลูกไปเถิดรูธจึงไปที่นาที่รูธไปเก็บข้าวนั้นบังเอิญเป็นของญาติคนสำคัญของครอบครัวนาโอมีเขาชื่อโบอาซได้ยินเกี่ยวกับความสัตย์ซื่อของรูธที่มีต่อนาโอมีเขาเห็นรูธทำงานหนักอย่างขยันและมีนิสัยที่ดีเขาจึงสั่งคนงานว่าจงดึงรวงข้าวจากมัดบางส่วนและทิ้งลงในนาเพื่อให้นางได้เก็บไปเมื่อรูธกลับมาบ้านพร้อมกับข้าวจำนวนมากนาโอมีจึงถามว่าวันนี้ลูกไปเก็บข้าวมาจากที่นาของใครขอพระเจ้าอวยพรผู้นั้นที่ช่วยลูกในตอนท้ายโบอาซได้ช่วยกู้นาโอมีและรูธให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบากเขาแต่งงานกับรูธและมีสิทธิ์ซื้อที่ดินซึ่งเคยเป็นของครอบครัวของเธอให้กลับคืนมาเป็นมรดกของลูกหลานรุ่นต่อไปเมื่อรูธคลอดลูกชายผู้หญิงในหมู่บ้านบอกกับนาโอมีว่าสรรเสริญพระเจ้าผู้ไม่เคยทอดทิ้งเธอให้หมดหวัง
โบอาซและรูธตั้งชื่อลูกชายว่าโอเบดซึ่งแปลว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าและจากเชื้อสายของโอเบดจะมีผู้หนึ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้มาเป็นผู้ช่วยกู้เหมือนอย่างโบอาซเขาจะนำคนที่สิ้นหวังทั้งหมดเข้ามาในครอบครัวของพระเจ้าการเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้าและรับการจัดเตรียมจากพระองค์หมายความว่าอย่างไร